หล่อทุกคนเลยวันนี้เราด้วยถ้าสมมุติเวกัสตายอ้าวพี่ต๋องตายเลยเหรอพี่ต๋องระวังอ่ะเหตุการณ์สมมุติทุกคนสมมุติใช่ไหมถ้าสมมุตินี่คือเราไม่ได้สปอยอะไรไม่มีสปอยสมมุติเฉยจริงๆทุกซีนนะครับเป็นซีนที่ถ่ายค่อนข้างยากทุกอย่างเราทำงานสู้กับเวลาการทำกันบ้านโปรจำได้ในทุกๆวันนี่คือผลงานที่โปภูมิใจและโปก็รักที่สุดในชีวิตวันนี้ก็มาดู EP 7 นะคะกับแฟนคลับนะคะก็รู้สึกว่าอุ๊ยเป็นแบบประสบการณ์ใหม่ที่แบบว่าได้เห็นว่าแต่ละคนคอมเมนต์กันอะไรยังไงรู้สึกยังไงกันแบบเรียวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้เรียกได้ว่าคืออยากดูต่อใช่คือ EP นี้เป็น EP ที่แบบว่าครบรถมากๆสนุกมากดูไปแล้วก็แบบแฟนคลับก็แบบกรี๊ดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วมันก็น่าสนใจตรงที่แบบแฟนเขาชอบซีนไหนกันใช่คือเรารู้เลยว่าเขาชอบซีนไหนกันบ้างใช่ มันฟูลฟิลเนาะใช่ไม่เคยคิดว่าจะมีอีเวนต์แบบเนี้ยที่เราได้เข้าไปนั่งดูกับแฟนคลับแล้วได้เห็นรีแอคเขาผ่านแบบตัวเขาจริงๆเลยอะไรเงี้ยเพราะปกติเราก็จะได้เห็นรีแอคผ่าน Twitter อะไรเงี้ยแล้วแบบพอได้เห็นอย่างเงี้ยมันแบบมันได้ลุ้นไปด้วยคือทุกครั้งแบบมีซีนอะไรนิดนึงคือเขาจะแบบกรี๊ดใช่ครับผมกรี๊ดการ์ดกันสนั่นแล้วก็จะได้เห็นได้ยินแฟนคลับข้างหลังเขาพูดให้เราได้ยินเลยตรงข้างหลังเลยแล้วก็แบบรู้สึกสนุกไปด้วยเลยเพราะว่าแบบแฟนคลับบางทีเขาพูดอะไรฮาๆมาก็จะแบบฮามากใช่ครับผมคือบาร์โค้ดเก็บข้อมูลเดี๋ยวไปปั่น Twitter ต่อคืนนี้นะแต่ตอนนี้น้องต้องนอนแล้วครับ ทุกอย่างมันดีหมดเลยอ่ะผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆความสัมพันธ์ของทุกคนมันดีมากมันดูจริงมากแล้วก็ทุกตัวละครที่เราได้เห็นนะมันทำให้เรารู้สึกถึงจริงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบเวกัสที่เรารู้สึกว่าโหดมากแล้วก็ความน่ารักที่ไหว้อะไรหนูเข้าบ้านเขาต้องหนูไปไหว้ทำไมไหว้สามเตียนคือพี่ว่าจังหวะมันดีมากมันน่ารักมันแบบมันคิ้วอ่ะมันอิมพอร์ฟนะอิมพอร์ไวซ์ด้วยเหรอน่ารักเห็นไหมสำหรับตัวบิวว่า EP นี้คือแบบมันครบรสทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบคอมเมดี้ดราม่าแอคชั่นรวมถึง NC ด้วยแบบโอ้โหอยู่ใน EP เดียวเลยคือแบบนั่งดูแล้วก็แบบนี่ครบชั่วโมงแล้วหรอแบบไม่อยากให้จบเลยคือ EP นี้คือแบบเต็มจริงรู้สึกแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวแพ็คมากเลยคือแบบแพ็คคอมแพคมากเลยแบบมีทุกอย่างเลยมันจิกไปหมดเลยอ่ะใช่ก็นั่งเก่งกันนั่งอยู่กับพี่เจแล้วนั่งเก่งกันอยู่2คนแต่รู้สึกดีเนาะที่ได้มาดูกับทุกคนอย่างเงี้ยแล้วแบบมันเอ็กซ์เพรสอารมณ์แบบพร้อมๆกันมันจะแบบเหมือนได้กำลังใจกลับไปด้วยใช่วันนี้ก็ประทับใจทุกอย่างนะครับที่ทุกคนได้เห็นใน EP 7 ของ Kim Porsche The Series นะครับรู้สึกดีมากครับก็รู้สึกว่ามันเห็นแววตาของทุกตัวละครชัดมากแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งผลงานของเราถูกฉายอยู่บนจอภาพยนตร์แล้วได้ดูพร้อมๆกับแฟนๆมีความสุขมากแล้วก็ที่สำคัญก็ได้ดูพี่ใหม่มันเป็นประสบการณ์ที่คงไม่รู้จะไปหาที่ไหนดูซีรีส์นะเป็นซีรีส์ในโรงแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้ดูแล้ว EP 7 เนี่ยมันเป็น EP ที่เดือดดาลมากพอสมควรใช่พี่ไม้นี่คือแบบนั่งแล้วแบบเฮ้ยแบบเขินที่จะเห็นตัวเองแบบบนจอที่แบบชัดขนาดนี้แล้วก็นี่โปรเก็บไว้ด้วยนะเก็บไว้เนี่ย Kim Porsche The Series พี่เขินมากเลยเพราะว่าแบบมีแฟนๆพี่ๆน้องๆที่เขาดูอยู่รอบตัวเราเยอะๆเนี่ยแล้วแบบเขาส่งเสียงกิ๊กๆคักๆกิ๊กๆกัดๆอะไรเงี้ยเรายิ่งเขินไปใหญ่ผมเข้าใจเลยว่าทำไมที่ปอนของเราเนี่ยให้เรามาดูที่โรงกับแฟนคลับตอนนี้มันครบรถมันมีทั้งบู๊มีทั้งซึ้งมีทั้งฉาก NC มีทั้งฉากที่แบบ
ไม่ชอบฉากไหนคุณชอบฉากไหน ผมชอบฉากสุดท้าย ฉาก NC ฉากท้ายใช่ไหม NC ฉากสุดท้ายใช่ ส่วนผมชอบฉากที่พอสโทรหาคินแล้วคินก็โผล่มาเลย ผมรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันน่ารักอ่ะ ผมชอบฉากที่เป็นลองเทคตอนแรกที่มันเป็นบันไดอ่ะเราโอ้โหฉากคนนี้เข้าคนนี้เข้าเฮ้ยมันคือสนุก ผมประทับใจฉากบูที่สุดแล้วก็ฉากเลิฟซีนคือเขาสุดมากคือเขาทำได้แบบสมจริงอ่ะ ซีนประทับใจของเพิร์ดเป็นซีนที่พีทเขาเป็นคนขี้ฟ้องอะครับเขาฟ้องบอกคุณคินทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผมชอบตอนที่พอเขาคุยโทรศัพท์อยู่ที่ระเบียง แล้วอยู่ดีก็ตัดไปแล้วสุดท้ายก็คือคินก็คือโผล่มาตรงนั้นเลยอันนั้นดีมากๆ พี่เจมีปิดตาผมด้วย ใช่เพราะว่าแม่คือถ้าใครยังไม่ได้ดูก็รีบไปดูเลยว่าเพราะอะไรถึงต้องปิดตาบาร์โค้ดนะครับผม ชอบทุกอย่างเลยฉาก NC รู้สึกว่าแบบไม่ได้ดูลามกสำหรับพี่ใช้คำนี้เนาะมันไม่ได้ดูลามกมันดูแบบเนี่ยคือคนจริงๆเขาจะเล่นกันอย่างเงี้ยมันจะเล่นกันอย่างนี้แม้แต่ฉากที่มาทักกันว่าเนี่ยผมมีปืนอีกกระบอกนึงนะมันดูแบบน่ารัก มันคือ ดูเฟลิร์ตที่แบบ ของมนุษย์ ปกติของมนุษย์ถูกไหม ส่วนตัวบิวนี่บิวชอบซีนแอคชั่นมากกว่า คือแบบเป็นซีนใหญ่เลยเนาะเพราะว่าทางโปรดักชันพี่ปอนเองแบบลงทุนมากกับซีนนี้แล้วแบบเป็นซีนที่แบบสวยอะแล้วแบบมันลงตัวทุกอย่างแบบในบอลอะ ซีนแอคชั่นสุดท้ายคือรู้สึกว่าเราลงทุนการถ่ายทำซีนนี้แบบว่าหนักหน่วงมาก เราถ่ายซีนนี้ทั้งวันคือมันออกมาเห็นแค่แป๊บเดียวแต่มันเห็นแล้วมันรู้สึกภูมิใจมาก จริงๆชอบตอนซีนสุดท้าย แต่ว่าถ้าแบบว่าชอบซีนรองลงมาก็จะเป็นซีนตอนที่แบบว่ามีปืนอีกกระบอกหนึ่งอะไรเงี้ยตอนนั้นเรารู้สึกว่าฟีลลิ่งหลังจากที่แบบว่าจับกระบอกเสร็จแล้วก็มองตากันแบบว่ามันดูเป็นฟีลลิ่งที่แบบเรียลแล้วก็รู้สึกแบบอิ่มฟูในใจอย่างเงี้ยค่ะ ของอาร์ตชอบซีนที่คินหนีมาหาพอสแล้วก็เอาปืนมาให้ครับมันรู้สึกว่าจังหวะให้ปืนมันคือเหมือนให้กลับมาหานะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนผมก็ชอบซีนสุดท้ายครับ ผมรู้สึกว่าต้องชื่นชมทั้งพอสแล้วก็คินพี่ไมค์กับอโปคือแบบว่าเล่นดีมากๆ ฉากสุดท้ายนะครับฉากที่โอ้โหเรียกได้ว่าสุดจริง จริงๆโปชอบซีนที่คินแอบมาหาพอส เหมือนกัน จำได้ว่าวันนั้นคือแบบคือเพลียมากแล้วแบบว่าเหมือนถ่ายมาทั้งวันแล้วเหนื่อยมากแล้วเราคิดว่าแบบเราทำได้ไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยเสร็จปั๊บพอได้มาดูจริงๆก็โหมันแบบเป็นซีนหนึ่งที่แบบดีเกือบร้องไห้แล้วตอนนั้น ชอบซีนนี้เหมือนกัน เหรอ ความรู้สึกเหมือนกันเลยเพราะว่า ทำไมชอบเลียนแบบตั้งแต่เสื้อผ้าเลยนะ คือเราก็แบบรู้สึกว่าเราทำได้ดีประมาณหนึ่งแต่ว่ามันน่าจะพุชไปได้อีกแต่ไทม์ไลน์ของการเช่าสถานที่มันหมดแล้วแต่ออกมาแล้วมัน เราประทับใจมากนะ ดี เก่งมาก ดี ก็วันนี้สนุกมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มานะครับ ขอบคุณมาก งานหน้า นะครับทุกคน เราเจอกันแน่นอน กลับบ้านดีๆนะครับ ฝากด้วยนะครับคินพอด EP ต่อไปสนุกแน่นอนครับ ทุกวันเสาร์เวลา 5 ทุ่มทางช่องวัน 31 แล้วก็ทางไอชีอีเวอร์ชันอันคัตนะครับ เวลาเที่ยงคืนหลังซีรีส์ออนจบเลยครับ ก็ฝากติดตามเส้นเรื่องเวกัสพีทด้วยนะครับ รับรองว่าสนุกแน่ For the international fans, don't forget to watch Kin Porsche the series, episode 8 and onwards, at 11 o'clock on 131, or for Kin Porsche the series La Forte, the uncut version, you can watch it at 12 o'clock midnight on iQIYI. See you there. เซ็นครับ ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะคะสำหรับ Kin Porsche the series นะคะก็ยังไงก็เดี๋ยวจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแน่นอนว่าจะสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อยากจะบอกว่าแฟนๆเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ อยากขอฝากทุกคนนะครับติดตามพวกเราใน EP ต่อๆไปนะครับผมตอนนี้พวกเราก็มาครึ่งทางละใกล้จะถึง EP ที่ 14 ไปทุกทีนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกๆคนแล้วก็ทีมงานทุกๆคนต่อไปด้วยนะครับ ครับก็ฝากกินพอดเดอะซีรีส์นะครับแล้วก็ฝากไทม์เต็มด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งหนึ่งทั้งที่ได้ดูในโรงแล้วก็ที่ดูที่อื่นทั่วโลกเลยครับขอบคุณมากๆจริงๆ แล้วก็ฝากติดตาม EP ต่อๆไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่อิ่มดู EP 1 ใหม่แล้วรันกลับมาใหม่ เชื่อว่าจะได้ดีเทลต่างๆอีกเยอะมากมายแล้วก็มาแชร์กันใน Twitter ครับ จริงๆพี่ชอบดูในโรงนะพี่ว่าจัดดูในโรงตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 14 เลยมั้ย เดี๋ยวใจตังค์ให้ ขอบคุณมากครับ การที่นักแสดงทุกคนออกมาพูดกับทุกคนเนี่ยรูปที่ทุกคนได้รับไปเนี่ยเป็นเซอร์ไพรส์ที่ทาง Beyond Cloud ทางทีมงานนะอยากจะทำให้กับทุกๆคน ขอเสียงปรบมือให้กับ Beyond Cloud ด้วยครับ 1 2 3
เย้